นนี้ก็พูดกันโดยอัธยาศัยงามๆในช่วงปีใหม่ด้านหลังก็จะมีข้าวต้มน้ำเต้าหู้เต้าหวยนะครับก็ประชาสัมพันธ์ให้กับทางเจ้าภาพท่านคัจฉามิปฏิยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิปฏิยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิปฏิยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปฏิยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสุโมจะสุยิทังกรรมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินังมโนกรรมอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิเอตังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวลมเพอานารุสุเตสุตัมเมสุจักขุอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลกอุตตตุนันตุสัพพะโมกขดังสังเกกะเมจะรูปเปจิเลสิกลัตเตยันตลิเกวิมาเนดีเตระเต